วัสดีค่ะอยู่กับออมกรณพัฒน์นะคะวันนี้ออมก็มาถ่ายคัฟเวอร์ของ Elle Thailand ฉบับมกราคมค่ะซึ่งออมก็ดีใจมากเลยค่ะที่ได้ประเดิมปกแรกของเดือนมกราคมกับ Elle ค่ะและตอนนี้นะคะทุกคนเราอยู่กันในช่วง Ask Me Anything ค่ะเอาเป็นเรื่องส่วนตัวละกันเพราะว่าเรื่องงานเรื่องอะไรอย่างเงี้ยคงอยากทำงานเรื่อยๆอยู่แล้วแหละจริงๆทำงานเยอะก็บาลานซ์พอได้อยู่ค่ะตอนนี้แค่แบบชอบนอนดึกอะไรอย่างเงี้ยเฉยๆถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวก็อยากแบบมีแพชชั่นใหม่ๆมีแบบเป้าหมายใหม่ๆในชีวิตอย่างเช่นแบบออกกำลังกายแบบปรับเวลาชีวิตให้มันแบบบาลานซ์ขึ้นอะไรอย่างงี้จริงๆเคยเข้านะคะมีคนเคยเห็นอยู่ในโซเชียลมีเดียแต่ว่าห่างหายกันมานานมากแหละเปรียบเป็นเรื่องคอราไลน์ค่ะคือจริงๆคอราไลน์นะเป็นคนที่ค่อนข้างดื้อกับแม่แต่สุดท้ายแล้วเขาไปเจอเรื่องราวอะไรมาเยอะมากแล้วสุดท้ายเขารู้ว่าคนที่รักเขามากที่สุดก็คือคนในครอบครัวอะไรเงี้ยแต่คือออมอาจจะไม่ได้ดื้อกับแม่นะคะทุกคนแต่ว่าแบบนึกออกใช่ไหมว่าเหมือนเหตุการณ์หลายๆอย่างในชีวิตทำให้รู้ว่าคนในครอบครัวรักเราที่สุดอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าคือจริงๆมันไม่มีหนังเรื่องไหนเหมือนเราเป๊ะๆหรอกแต่เรารู้สึกว่าถ้าเทียบเรื่องนี้ก็ดีนะจริงๆมันมีหลายแคตตากรีมากแต่ออมขอแยกเป็นแบบ2แคตตากรีใหญ่ๆคือโหมดทำงานกับโหมดชีวิตประจำวันโหมดทำงานก็คือเราทำงานในวงการบันเทิงใช่ไหมและอีกโหมดหนึ่งจะเป็นโหมดที่เราอยู่กับเพื่อนอยู่มหาลัยอยู่บ้านอยู่กับครอบครัวอย่างเงี้ยออมขอแยกเป็น2แคตตากรีใหญ่ๆละกันแคตตากรีแรกที่อยู่กับครอบครัวอยู่กับที่ไม่ใช่ทำงานนะคะจะเป็นพาร์ทที่แบบค่อนข้างชิลมากแบบเป็นคนติดชิลมากแล้วก็แบบเป็นคนแบบไม่มี motivation แต่ว่าแบบสุดท้ายแล้วเราก็มีคนรอบข้างคอยซัพพอร์ตแล้วก็คอยแบบสร้าง motivation ให้เราไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยส่วนอีกพาร์ทหนึ่งพาร์ททำงานจะเป็นคนที่ค่อนข้างแบบใจร้อนมากแล้วจริงๆก่อนหน้านี้ไม่เคยรู้เลยว่าตัวเองใจร้อนจนตัวเองได้แบบมาอยู่กับตัวเองว่าจริงๆแล้วเราเป็นคนใจร้อนนะอะไรเงี้ยแต่ว่าตั้งใจทำงานแล้วก็แบบอยากทำออกมาให้ดีใช่รู้สึกว่าอยากทำทุกอย่างมาให้ดีในเมื่อแบบได้รับโอกาสแล้วก็อยากทำออกมาให้ดีมันเกิดจากการที่ออมมีนิสัยส่วนตัวคือรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากอยู่นิ่งๆเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกแบบทำอะไรเร็วไปหมดเลยเริ่มเซ็นช่องมา5 ปีค่ะแล้วก็ก่อนเซ็นช่องประมาณ5 เดือนอะไรเงี้ยก็เล่นละครเล่นซีรีส์เรื่องแรกก่อนแล้วก็ช่องเห็นก็เลยจับไปเซ็นช่องแล้วก็อยู่ช่องมา5 ปีละตอนนี้มันให้หลายอย่างนะมันมีเรื่องของประสบการณ์เรื่องของชั่วโมงบินเขาเรียกว่าเหมือนแบบความชำนาญในการทำงานการอยู่ร่วมกับคนอื่นการมีวินัยเรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่มีวินัยมากขึ้นเพราะต้องทำงานกับคนอื่นอะไรเงี้ยคือเราจะรู้สึกว่าพอเราทำงานตรงนี้มาสิ่งหนึ่งที่ออมรู้สึกคือสมมติเราทำงานเราเป็นคนที่ตรงเวลามากๆนึกออกปะเราจะเอานิสัยนี้ไปใช้ในชีวิตที่เราไม่ได้ทำงานด้วยซึ่งว่าออมว่ามันก็ดีนะอะไรเงี้ยรวมถึงประสบการณ์หลายๆอย่างที่แบบเรามีโอกาสแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เพิ่งเคยเจอเหมือนกัน อธิบายไม่ถูกจริงๆออมได้รับเป็นหลายบทบาทมากเลยไม่ว่าจะเป็นแบบผีนักเรียนไกด์เป็นดาราเป็นไอดอลเป็นทหารเป็นทหารแล้วก็เป็นแบบหมอที่เป็นทหารเหมือนพยาบาลมั้งตอนนั้นพยาบาลเป็นพยาบาลคือถามว่ามันได้สกิลอะไรมาคือทุกอาชีพอะค่ะถ้าเกิดว่าเราจะนำไปเล่นละครเราก็ต้องผ่านการเวิร์กช็อปผ่านการฝึกมาใช่ไหมออมว่าสิ่งหนึ่งที่ออมได้เยอะมากเลยคือแบบจากเรื่องล่าสุดคือเป็นไอดอลแล้วออมต้องเต้นตลกว่าคือออมต้องซ้อมเต้นเยอะมากแล้วก็แบบเหมือนกลายเป็นว่าเหมือนในหัวแล้วก็จะแบบคิดท่านู่นท่านี่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบตอนเล่นเราจะต้องแบบเล่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นอะไรแปลกๆที่ติดมาเฮ้ยออมเต้นแต่เพลงอะไรก็ไม่รู้ถ้าไปหาดูในแอปต่างๆก็คือแบบเต้นไม่เป็นท่าไม่เป็นจังหวะเต้นเอามันอย่างเดียวเลยเอาอะไรมา10คะไม่ได้นะคะก็ต้องดูกันไปค่ะแล้วก็แบบค่อยๆพัฒนากันไปเพราะแบบออมก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นแต่ก็ต้องอาศัยการแบบทำบ่อยๆเอาถ้าเอาเป็นเรื่องที่แบบแวบมาในหัวอันแรกเลยแล้วกันนะคืออีเวนต์แรกของออมกับเจเหมือนตอนนั้นเราก็แค่พูดปากเปล่าไปว่าแบบมากันเยอะๆนะมากันให้ห้างแตกเลยนะแล้ววันนั้น
คนเต็มห้างแบบไม่มีที่เดินอะคือแบบเวอร์มากแล้วออมก็แบบเฮ้ยทำไมแบบทุกคนถึงคอยรับฟังเราขนาดนี้ทำไมรวมถึงแบบมันจะมีเหตุการณ์อื่นด้วยที่เขาคอยซัพพอร์ตเราแล้วก็ซื้อของมาให้เรามายืนตากฝนตอนนั้นไปแฟนมีตต่างประเทศอย่างเงี้ยไปยืนตากฝนรออยู่หน้าหอเพราะมันไม่มีที่รอที่ไม่มีแบบไม่มีรูฟอะแล้วก็แบบอะไรนะยืนตากฝนยืนแบบตากลมหนาวๆที่ญี่ปุ่นที่มาเก๊าอะไรเงี้ยออมรู้สึกว่ามันเป็นความรักที่แบบไม่รู้จะหาได้จากไหนเหมือนกันอะคือแบบมันเป็นความเสียสละแล้วก็รักแบบบริสุทธิ์จริงๆอะถ้าให้ยกเป็นหนึ่งเหตุการณ์ก็คงจะไม่ได้เลยอะคือจริงๆมันมีหลายเหตุการณ์มากสุดท้ายนี้นะคะออมก็อยากจะฝากผลงานด้วยค่ะก็จะมีซีรีส์นะคะพี่หลิงกับน้องออมค่ะชื่อเรื่องว่าเพียงเธอนะคะ Only You ค่ะสามารถติดตามได้ทางช่อง 3แล้วก็มีภาพยนตร์ด้วยนะคะที่กำลังจะเข้าโรงเร็วๆนี้และที่สำคัญนะคะทุกคนอย่าลืมติดตามปก L ฉบับมกราคมด้วยนะคะ